เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด91เล่มพิมพ์ปีพุทธศักราช2525เล่มที่56หน้า216ถึง241มหาสุบินชาดกว่าด้วยมหาสุบินชาดก16ข้อหม่อมฉันได้ฝันเห็นโคอุสุภราชหนึ่งต้นไม้หนึ่งแม่โคหนึ่งโคสามัญหนึ่งม้าหนึ่งถาดทองคำหนึ่งสุนัขจิ้งจอกหนึ่งหม้อน้ำหนึ่งสะโบกรณีหนึ่งข้าวสารที่หุงไม่สุกหนึ่งแก่นจันหนึ่งน้ำเต้าจมน้ำหนึ่งหินลอยน้ำหนึ่งนางเขียดกลืนกินงูเห่าหนึ่งหงส์ทองแวดล้อมกาหนึ่งเสือกลัวแพะหนึ่งดังนี้ปริยายอันผิดนี้จักยังไม่มีในยุคนี้จบมหาสุบินชาดกที่7อรรถกถามหาสุบินชาดกที่7พระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภมหาสุบิน16ข้อตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าลาวูนิสีทันติดังนี้ดังได้สดับมาวันหนึ่งพระเจ้าโกศลมหาราชเสด็จเข้าสู่นิทรารมณ์ในราตรีการในปัจฉิมยามทอดพระเนตรเห็นพระสุบินนิมิตอันใหญ่หลวง16ประการทรงตระหนกพระทัยตื่นพระบรรทมทรงพระดำริว่าเพราะเราเห็นสุบินนิมิตเหล่านี้จักมีอะไรแก่เราบ้างหนอเป็นผู้อันความสะดุ้งต่อมรณะภัยคุกคามแล้วทรงประทับเหนือพระแท่นที่สายญาตินั่นแลจนล่วงราตรีการครั้นรุ่งเช้าพวกพราหมณ์ปุโรหิตเข้าเฝ้ากราบทูลถามว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าพระองค์บรรทมเป็นสุขหรือพระเจ้าข้ารับสั่งตอบว่าท่านอาจารย์ทั้งหลายเราจักมีความสุขได้อย่างไรเมื่อคืนนี้เวลาใกล้รุ่งเราเห็นสุบินนิมิต16ข้อตั้งแต่เห็นสุบินนิมิตเหล่านั้นแล้วเราถึงความหวาดกลัวเป็นกำลังเมื่อพวกปุโรหิตกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าโปรดตัดเล่าเถิดพระเจ้าข้าพวกข้าพระองค์สดับแล้วจักทำนายถวายได้จึงตรัสเล่าพระสุบินที่ทรงเห็นแล้วให้พวกพราหมณ์ฟังแล้วตรัสว่าเพราะเหตุเห็นสุบินเหล่านี้จักมีอะไรแก่เราบ้างพวกพราหมณ์พากันสลัดมือเมื่อรับสั่งถามว่าเพราะเหตุไรพวกท่านจึงพากันสลัดมือเล่าพวกพราหมณ์จึงพากันกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าพระสุบินทั้งหลายร้ายกาจนักรับสั่งถามว่าพระสุบินเหล่านั้นจักมีผลเป็นประการใดพวกพราหมณ์จึงพากันกราบทูลว่าจักมีอันตรายใน3อย่างเหล่านี้คืออันตรายแก่ราชสมบัติ1อันตรายคือโลกจะเบียดเบียน1อันตรายแก่พระชน1อย่างใดอย่างหนึ่งรับสั่งถามว่าพอจะแก้ไขได้หรือแก้ไขไม่ได้พราหมณ์ทั้งหลายกราบทูลว่าขอเดชะพระสุบินเหล่านี้หมดทางแก้ไขเป็นแน่แท้เพราะร้ายแรงยิ่งนักแต่พวกข้าพระองค์ทั้งหลายจักกระทำพอให้แก้ไขได้เมื่อพวกหม่อมฉันไม่สามารถเพื่อจะแก้ไขพระสุบินเหล่านี้ได้แล้วขึ้นชื่อว่าความเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจักอำนวยประโยชน์อะไรรับสั่งถามว่าท่านอาจารย์ทั้งหลายจักกระทำอย่างไรเล่าจึงจักให้คลื่นคลายได้พวกพราหมณ์พากันกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าพวกข้าพระองค์ต้องบูชายันด้วยวัตถุอย่างละ4ทุกอย่างพระเจ้าข้าพระราชาทรงสะดุ้งพระทัยตรัสว่าท่านอาจารย์ทั้งหลายถ้าเช่นนั้นเราขอมอบชีวิตไว้ในมือของพวกท่านเถิดพวกท่านรีบกระทำความสวัสดีแก่เราเร็วๆเถิดพวกพราหมณ์พากันร่าเริงยินดีว่าพวกเราต้องได้ทรัพย์มากจักต้องได้ของเคี้ยวกินมามากๆแล้วพากันกราบทูลปลอบพระราชาว่าข้าแต่มหาราชเจ้าอย่าได้ทรงวิตกเลยพระเจ้าข้าแล้วพากันออกจากราชนิเวศจักทำหลุมบูชายันที่นอกพระนครจับฝูงสัตว์สีเท้ามากเหล่ามัดเข้าไว้ที่หลักยันรวบรวมฝูงนกเข้าไว้เสร็จแล้วเที่ยวกันขวักไขว่ไปมากล่าวว่าเราควรจะได้สิ่งนี้ครั้งนั้นแหละพระนางมัลลิกาเทวีทรงทราบเหตุนั้นก็เข้าเฝ้าพระราชากราบทูลถามว่าข้าแต่มหาราชเจ้าพวกพราหมณ์พากันเที่ยวขวักไขว่ไปมา
มีเรื่องอะไรหรือเพคะ พระราชาตรัสว่าแน่นางผู้เจริญเธอมัวแต่สุขสบายจึงไม่รู้ว่าอสรพิษมันสัญจรอยู่ใกล้ๆหูของพวกเราพระนางทูลถามว่าข้าแต่มหาราชเรื่องนั้นคืออะไรเพคะพระราชารับสั่งว่าเราฝันร้ายถึงป่านนี้พวกพราหมณ์พากันทำนายว่าอันตรายใน3 อย่างไม่อย่างใดอย่างหนึ่งก็จะปรากฏเพื่อบำบัดอันตรายเหล่านั้นต้องบูชายันจึงต้องสัญจรไปมาอยู่บ่อยๆพระนางมัลลิกากราบทูลถามว่าข้าแต่มหาราชเจ้าก็ผู้ที่เป็นยอดพราหมณ์ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกทูลกระหม่อมได้ทูลถามถึงการแก้ไขพระสุบินแล้วหรือเพคะทรงรับสั่งถามว่านางผู้เจริญพระผู้เป็นยอดพราหมณ์ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกนั้นเป็นใครเล่าพระนางกราบทูลว่าทูลกระหม่อมไม่ทรงรู้จักมหาพราหมณ์โคดมผู้ตถาคตหมดกิเลสบริสุทธิ์แล้วหรือเป็นสัพพัญญูเป็นบุคคลผู้เลิศในโลกพร้อมทั้งเทวโลกดอกหรือเพคะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นคงทรงทราบเหตุในพระสุบินแน่นอนขอเชิญทูลกระหม่อมเสด็จพระราชดำเนินไปกราบทูลถามเถิดเพคะพระราชารับสั่งว่าดีละเทวีแล้วเสด็จไปยังพระวิหารถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วประทับนั่งอยู่พระศาสดาทรงเปล่งพระสุรเสียงอันไพเราะตรัสถามว่ามหาบพิตรเหตุไรเล่าบพิตรจึงเสด็จมาดุจมีราชกิจด่วนพระราชากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อใกล้รุ่งหม่อมฉันเห็นมหาสุบิน16 ข้อสะดุ้งกลัวบอกเล่าแก่พวกพราหมณ์ทำนายว่าข้าแต่มหาราชเจ้าพระสุบินร้ายแรงนักเพื่อระงับสุบินเหล่านั้นต้องบูชายันด้วยยันนวัตถุอย่างละ4ครบทุกอย่างแล้วพากันเตรียมบูชายันฝูงสัตว์เป็นอันมากถูกมรณะภัยคุกคามข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์เป็นบุคคลผู้เลิศในโลกทั้งเทวโลกไวยธรรมที่เข้าไปกำหนดอดีตอนาคตปัจจุบันที่ยังมาไม่ถึงซึ่งคันลองในญาณมุขของพระองค์นั้นมิได้มีเลยข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดทำนายผลแห่งสุบินของหม่อมฉันเหล่านั้นเถิดพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าขอถวายพระพรเป็นเช่นนั้นทีเดียวมหาบพิตรในโลกทั้งเทวโลกเว้นตถาคตเสียแล้วผู้อื่นที่จะได้ชื่อว่าสามารถรู้เหตุหรือผลของพระสุบินเหล่านี้ไม่มีเลยตถาคตจักทำนายให้มหาบพิตรก็แต่ว่ามหาบพิตรจงตรัสบอกพระสุบินตามทำนองที่ทรงเห็นนั้นเถิดพระราชาทรงรับพระพุทธดำรัสว่าดีละพระพุทธเจ้าข้าเริ่มกราบทูลพระสุบินตามทำนองที่ทรงเห็นอย่างถี่ถ้วนโดยทรงวางหัวข้อไว้ดังนี้ว่าโคอุสุภราชทั้งหลายหนึ่งต้นไม้ทั้งหลายหนึ่งแม่โคทั้งหลายหนึ่งโคทั้งหลายหนึ่งม้าหนึ่งถาดทองหนึ่งสุนัขจิ้งจอกหนึ่งหม้อน้ำหนึ่งสะโบกขรณีหนึ่งข้าวไม่สุกหนึ่งแกนจันหนึ่งน้ำเต้าจมหนึ่งศิลาลอยหนึ่งเขียดขยอกงูหนึ่งหงส์ทองล้อมกาหนึ่งเสือกลัวแพะหนึ่งแล้วตรัสว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันเห็นสุบินข้อหนึ่งอย่างนี้ก่อนว่าโคผู้สีเหมือนดอกอัญชัน4 ตัวต่างคิดว่าจักชนกันพากันวิ่งมาสู่ท้องพระลานหลวงจากทิศทั้ง4เมื่อมหาชนประชุมกันคิดว่าพวกเราจักดูโคชนกันต่างแสดงท่าทางจะชนกันบรรลือเสียงคำรามลั่นแล้วไม่ชนกันต่างถอยออกไปหม่อมฉันเห็นสุบินนี้เป็นปฐมอะไรเป็นผลของสุบินนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลของสุบินข้อนี้จักไม่มีในชั่วราชการของมหาบพิตรในชั่วศาสนาของตถาคตแต่ในอนาคตเมื่อโลกหมุนไปถึงจุดเสื่อมในราชการของพระราชาผู้กำพร้าผู้มิได้ครองราชย์โดยธรรมและในการของหมู่มนุษย์ผู้ไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อกุศลธรรมลดน้อยถอยลงอกุศลธรรมหนาแน่นขึ้นในการที่โลกเสื่อมฝนจักแล้งและตีนเมฆจักขาดข้าวกล้าจักแห้งทุพพิกภัยจักเกิดเมฆทั้งหลายตั้งขึ้นจากทิศทั้ง4
เหมือนจะย้อยเม็ดพอพวกผู้หญิงรีบเก็บข้าวเปลือกเป็นต้นที่เอาออกพึ่งแดดไว้เข้าภายในร่มเพราะกลัวจะเปียกเมื่อพวกผู้ชายต่างถือจอบถือตะกร้าพากันออกไปเพื่อจะก่อคันกั้นน้ำก็ตั้งเขาจะตกครางกระหึ่มฟ้าแลบแล้วก็ไม่ตกเลยลอยหายไปเหมือนโคตั้งท่าจะชนกันแล้วไม่ชนกันฉะนั้นนี้เป็นผลของสุบินนั้นแต่ไม่มีอันตรายไรๆแก่มหาบพิตรเพราะเรื่องนั้นเป็นปัจจัยมหาบพิตรเห็นสุบินนี้ปรารภอนาคตฝ่ายพวกพราหมณ์อาศัยการเลี้ยงชีวิตของตนจึงทำนายดังนี้พระบรมศาสดาครั้นตัดบอกผลแห่งสุบินด้วยประการชนี้แล้วตรัสว่าจงตัดเล่าสุบินข้อที่สองเถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้เห็นสุบินข้อที่สองอย่างนี้ว่าต้นไม้เล็กๆและกอไผ่แทรกแผ่นดินพอถึงคืบหนึ่งบ้างศอกหนึ่งบ้างเพียงแค่นี้ก็ผลิดอกออกผลไปตามๆกันนี้เป็นสุบินข้อที่สองที่หม่อมฉันได้เห็นอะไรเป็นผลของสุบินนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลแม้นของสุบินข้อนี้ก็จักมีในการที่โลกเสื่อมเวลามนุษย์มีอายุน้อยด้วยว่าสัตว์ทั้งหลายในอนาคตจักมีราคะกล้ากุมารีมีวัยยังไม่สมบูรณ์จักสมสู่กับบุรุษอื่นเป็นหญิงมีฤดูมีครรภ์พากันจำเริญด้วยบุตรและธิดาความที่กุมารีเหล่านั้นมีฤดูเปรียบเหมือนต้นไม้เล็กๆมีดอกกุมารีเหล่านั้นจำเริญด้วยบุตรและธิดาก็เหมือนต้นไม้เล็กๆมีผลภัยแม้นมีนิมิตนี้เป็นเหตุไม่มีแก่มหาบพิตรดอกจงตัดเล่าข้อที่สามต่อไปเถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้เห็นแม่โคใหญ่ๆพากันดื่มนมของฝูงลูกโคที่เพิ่งเกิดในวันนั้นนี้เป็นสุบินข้อที่สามของหม่อมฉันอะไรเป็นผลแห่งสุบินนั้นพระเจ้าข้ามหาบพิตรแม้นผลของสุบินนี้ก็จักมีในอนาคตเหมือนกันจักมีผลในเวลาที่มนุษย์ทั้งหลายพากันละทิ้งเชษฐาปจายิกกรรมคือความเป็นผู้ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เพราะในอนาคตฝูงสัตว์จักมิได้ตั้งไว้ซึ่งความยำเกรงในมารดาบิดาหรือในแม่ยายพ่อตาต่างแสวงหาทรัพย์สินด้วยตนเองทั้งนั้นเมื่อปรารถนาจะให้ของกินของใช้แก่คนแก่ๆก็ให้ไม่ปรารถนาจะให้ก็ไม่ให้คนแก่ๆพากันหมดที่พึ่งหาเลี้ยงตนเองไม่ได้ต้องง้อพวกเด็กๆเลี้ยงชีพเป็นเหมือนแม่โคใหญ่ๆพากันดื่มนมลูกโคที่เกิดในวันนั้นภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุก็ไม่มีแก่มหาบพิตรตรัสเล่าสุบินข้อที่สี่ต่อไปเถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันเห็นฝูงชนไม่เทียมโคใหญ่ๆที่เคยพาแอกไปซึ่งสมบูรณ์ด้วยร่างกายและเรี่ยวแรงเข้าไปในระเบียบแห่งแอกกลับไปเทียมโครุ่นที่กำลังฝึกเข้าในแอกโครุ่นเหล่านั้นไม่อาจพาแอกไปได้ก็พากันสลัดแอกยืนเฉยเสียเกวียนทั้งหลายก็ไปไม่ได้นี้เป็นสุบินข้อที่สี่ของหม่อมฉันอะไรเป็นผลของสุบินนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลของสุบินแม้นข้อนี้ก็จักมีในรัชสมัยของพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมในอนาคตเหมือนกันด้วยว่าในภายหน้าพระราชาผู้มีบุญน้อยมิได้ดำรงในธรรมจักไม่พระราชทานยศแก่มหาอมาตย์ผู้เป็นบัณฑิตฉลาดในประเพณีสามารถที่จะยังสรรพกิจให้ลุล่วงไปได้จักไม่ทรงแต่งตั้งอมาตย์ผู้ใหญ่ผู้เป็นบัณฑิตฉลาดในโวหารไว้ในที่วินิจฉัยคดีในโรงศาลแต่พระราชทานยศแก่คนหนุ่มๆตรงกันข้ามกับที่กล่าวแล้วนั้นแต่งตั้งบุคคลเช่นนั้นไว้ในตำแหน่งผู้วินิจฉัยอัฏฐคดีคนหนุ่มพวกนั้นไม่รู้ทั่วถึงราชกิจและการอันควรไม่ควรไม่อาจดำรงยศนั้นไว้ได้ทั้งไม่อาจจัดทำราชกิจให้ลุล่วงไปได้เมื่อไม่อาจก็จักพากันทอดทิ้งธุระการงานเสียฝ่ายอมาตย์ที่เป็นบัณฑิตเป็นผู้ใหญ่เมื่อไม่ได้ยศถึงจะสามารถที่จะให้กิจทั้งหลายลุล่วงไปก็จักพากันกล่าวว่าพวกเราต้องการอะไรด้วยเรื่องเหล่านี้พวกเรากลายเป็นคนภายนอกไปแล้วพวกเด็กหนุ่ม
เขาเป็นพวกอยู่วงในเขาคงรู้ดีแล้วไม่รักษาการงานที่เกิดขึ้นเมื่อเป็นเช่นนี้ความเสื่อมเท่านั้นจักมีแก่พระราชาเหล่านั้นด้วยประการทั้งปวงเป็นเสมือนเวลาที่คนจับโครุ่นกำลังฝึกยังไม่สามารถจะพาแอกไปได้เทียมไว้ในแอกและเป็นเวลาที่ไม่จับเอาโคใหญ่ๆผู้เคยพาแอกไปได้มาเทียมแอกฉะนั้นภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุก็ย่อมไม่มีแก่มหาบพิตรเชิญตรัสบอกสุบินที่5เถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้เห็นม้าตัวหนึ่งมีปากสองข้างฝูงชนพากันให้หญ้าที่ปากทั้งสองข้างของมันเคี้ยวกินด้วยปากทั้งสองข้างนี้เป็นสุบินที่5ของหม่อมฉันอะไรเป็นผลของสุบินนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลของสุบินแม้นนี้ก็จักมีในรัชกาลของพระราชาผู้ไม่ดำรงในธรรมในอนาคตเหมือนกันด้วยว่าในการภายหน้าพวกพระราชาโง่เขลาไม่ดำรงธรรมจักทรงแต่งตั้งมนุษย์โลเลไม่ประกอบด้วยธรรมไว้ในตำแหน่งวินิจฉัยคดีคนเหล่านั้นเป็นพาลไม่เอื้อเฟื้อในบาปบุญพากันนั่งในโรงศาลเมื่อให้คำตัดสินก็จักรับสินบนจากมือของคู่คดีทั้งสองฝ่ายมากินเป็นเหมือนม้ากินหญ้าด้วยปากทั้งสองฉะนั้นภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุก็ย่อมไม่มีแก่มหาบพิตรดอกเชิญตรัสบอกสุบินที่6เถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันเห็นมหาชนขัดหูถาดทองราคาตั้งแสนกระสาบแล้วพากันนำไปให้หมาจิ้งจอกแก่ตัวหนึ่งด้วยคำว่าเชิญท่านเยี่ยวใส่ถาดทองนี้เถิดหมาจิ้งจอกแก่นั้นก็ถ่ายปัสสาวะใส่ในถาดทองนั้นนี้เป็นสุบินข้อที่6ของหม่อมฉันอะไรเป็นผลแห่งสุบินข้อนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลของสุบินนี้ก็จักมีในอนาคตเหมือนกันด้วยว่าในการภายหน้าพวกพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมทรงรังเกียจกุลบุตรผู้สมบูรณ์ด้วยชาติเสียแล้วไม่พระราชทานยศให้จักพระราชทานให้แก่คนที่ไม่มีสกุลเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้สกุลใหญ่ๆจักพากันตกยากสกุลเลวๆจักพากันเป็นใหญ่ก็เมื่อพวกมีสกุลเหล่านั้นไม่อาจเลี้ยงชีวิตอยู่ได้จักคิดว่าเราต้องอาศัยพวกเหล่านี้เลี้ยงชีวิตสืบไปแล้วก็พากันยกธิดาให้แก่ผู้ไม่มีสกุลการอยู่ร่วมกับคนพวกไม่มีสกุลของกุลธิดาเหล่านั้นก็จักเป็นเช่นเดียวกับถาดทองรองเยี่ยวหมาจิ้งจอกภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุก็ย่อมไม่มีแก่มหาบพิตรเชิญตรัสบอกสุบินข้อที่7เถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้เห็นอย่างนี้บุรุษผู้หนึ่งฟั่นเชือกแล้วหย่อนไปที่ใกล้เท้าแม่หมาจิ้งจอกโซตัวหนึ่งนอนอยู่ใต้ตั่งที่บุรุษนั่งกัดกินเชือกนั้นเขาไม่ได้รู้เลยทีเดียวนี้เป็นสุบินข้อที่7ของหม่อมฉันอะไรเป็นผลแห่งสุบินข้อนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลแม้นของสุบินข้อนี้ก็จักมีในอนาคตเหมือนกันด้วยว่าในการภายหน้าหมู่สตรีจักพากันเลาะแหละโลเลในบุรุษลุ่มหลงในสุราเอาแต่แต่งตัวชอบเที่ยวเตร่ตามถนนหนทางเห็นแก่อามิสเป็นหญิงทุศีลมีความประพฤติชั่วช้าพวกนางจักกุ้มรุมกันแย่งเอาทรัพย์ที่สามีทำงานมีกสิกรรมและโครักขกรรมเป็นต้นสั่งสมไว้ด้วยยากลำบากลำเค็ญเอาไปซื้อสุราดื่มกับชายชู้ซื้อดอกไม้ของหอมและเครื่องรูปไล้มาแต่งตนคอยสอดส่องมองหาชู้โดยส่วนบนของบ้านที่มิดชิดบ้างโดยที่ซึ่งลับตาบ้างแม้นข้าวเปลือกที่เตรียมไว้สำหรับหวานในวันรุ่งขึ้นก็เอาไปซ้อมจัดทำเป็นข้าวต้มข้าวสวยและของเคี้ยวเป็นต้นมากินกันเป็นเหมือนนางหมาจิ้งจอกโซที่นอนใต้ตั่งคอยกัดกินเชือกที่เขาฟั่นแล้วหย่อนลงไว้ใกล้ๆเท้าฉะนั้นภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุก็ยังไม่มีแก่มหาบพิตรเชิญตรัสเล่าสุบินข้อที่8เถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้เห็นตุ่มน้ำเต็มเปี่ยมลูกใหญ่ใบหนึ่งตั้งอยู่ที่ประตูวังล้อมด้วยตุ่มเป็นอันมาก
วันณะทั้งสี่เอาหม้อตักน้ำมาจากทิศทั้งสี่และทิศน้อยทั้งหลายเอามาใส่ตุ่มที่เต็มแล้วนั่นแหละน้ำก็เต็มแล้วเต็มอีกจนไหลล้นไปแม้นคนเหล่านั้นก็ยังเทน้ำลงในตุ่มนั้นอยู่เรื่อยๆแต่ไม่มีผู้ที่จะเหลียวแลดูตุ่มที่ว่างๆเลยนี้เป็นสุบินข้อที่8ของหม่อมฉันอะไรเป็นผลของสุบินนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลแห่งสุบินนี้จักมีในอนาคตเหมือนกันด้วยว่าในการภายหน้าโลกจักเสื่อมแว่นแคว้นจักหมดความหมายพระราชาทั้งหลายจักตกยากเป็นกำพร้าองค์ใดเป็นใหญ่องค์นั้นจักมีพระราชทรัพย์เพียงแสนกระสาบในท้องพระคลังพระราชาเหล่านั้นตกยากถึงอย่างนี้จักเกณฑ์ให้ชาวชนบททุกคนทำการเพาะปลูกให้แก่ตนพวกมนุษย์ถูกเบียดเบียนต้องละทิ้งการงานของตนพากันเพาะปลูกปุพพันธุ์พืชหมายถึงอาหารมีข้าวสาลีเป็นต้นและอปรันพืชหมายถึงของว่างหลังอาหารมีถั่วงาเป็นต้นให้แก่พระราชาทั้งหลายเท่านั้นต้องช่วยกันเฝ้าช่วยกันเก็บเกี่ยวช่วยกันนวดช่วยกันขนช่วยกันเคี่ยวน้ำอ้อยเป็นต้นและช่วยกันทำสวนดอกไม้สวนผลไม้พากันขนปุพพันธุ์พืชเป็นต้นที่เสร็จแล้วในที่นั้นๆมาบรรจุไว้ในยุ้งฉางของพระราชาเท่านั้นแม้ที่จะมองดูยุ้งฉางเปล่าๆในเรือนทั้งหลายของตนจักไม่มีเลยจักเป็นเช่นกับการเติมน้ำใส่ตุ่มที่เต็มแล้วไม่เหลียวแลตุ่มเปล่าๆบ้างเลยนั่นแลภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุจะยังไม่มีแก่มหาบพิตรเชิญตรัสเล่าสุบินที่9เถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้เห็นโบกขรณีสระหนึ่งดารดาษไปด้วยปทุม5สีลึกมีท่าขึ้นลงรอบด้านฝูงสัตว์2เท้า4เท้าพากันลงดื่มน้ำในสระนั้นโดยรอบน้ำที่อยู่ในที่ลึกกลางสระนั้นขุ่นมัวในที่ซึ่งสัตว์2เท้า4เท้าพากันเหยียบย่ำกลับใสสะอาดไม่ขุ่นมัวหม่อมฉันได้เห็นอย่างนี้นี้เป็นสุบินข้อที่9ของหม่อมฉันอะไรเป็นผลของสุบินนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลแห่งสุบินนี้จักมีในอนาคตเหมือนกันด้วยว่าในการภายหน้าพระราชาทั้งหลายจักไม่ตั้งอยู่ในธรรมลุอคติด้วยอำนาจความพอใจเป็นต้นเสวยราชสมบัติจักไม่ประทานการวินิจฉัยอัตถคดีโดยธรรมมีพระหฤทัยมุ่งแต่สินบนโลเลในทรัพย์ขึ้นชื่อว่าคุณธรรมคือความอดทนความเมตตาและความเอ็นดูของพระราชาเหล่านั้นจักไม่มีในหมู่ชาวสวนแว่นแคว้นจักเป็นผู้กลักขระหยาบคายคอยแต่เบียดเบียนหมู่มนุษย์เหมือนหีบอ้อยด้วยหีบยนต์จักกำหนดให้สวยต่างๆบังเกิดขึ้นเก็บเอาทรัพย์พวกมนุษย์ถูกรีดสวยอากรหนักเข้าไม่สามารถจะให้อะไรๆได้พากันทิ้งคามนิคมเป็นต้นเสียอพยพไปสู่ปลายชายแดนตั้งหลักฐานณที่นั้นชนบทศูนย์กลางจักว่างเปล่าชนบทชายแดนจักเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเหมือนน้ำกลางสระโบกขรณีน้ำที่ฝั่งรอบๆใสฉันใดก็ฉันนั้นภัยแม้มีสุบินนี้เป็นเหตุก็ย่อมไม่มีแก่มหาบพิตรเชิญตรัสเล่าสุบินข้อที่10เถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้เห็นข้าวสุกที่คนหุงในหม้อเดียวกันแท้ๆแต่หาสุกทั่วกันไม่เป็นเหมือนผู้หุงตรวจดูแล้วว่าไม่สุกเลยแยกกันไว้เป็น3อย่างคือข้าว1แฉะข้าว1ดิบข้าว1สุกพอดีนี้เป็นสุบินที่10ของหม่อมฉันอะไรเป็นผลแห่งสุบินข้อนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลแม้นของสุบินข้อนี้จักมีในอนาคตเหมือนกันด้วยว่าในการภายหน้าพระราชาทั้งหลายจักไม่ดำรงในธรรมเมื่อพระราชาเหล่านั้นไม่ดำรงในธรรมแล้วข้าราชการก็ดีพราหมณ์และคฤหบดีก็ดีชาวนิคมชาวชนบทก็ดีรวมถึงมนุษย์ทั้งหมดนับแต่สมณะและพราหมณ์จักพากันไม่ตั้งอยู่ในธรรมแม้นเทวดาทั้งหลายก็จักไม่ทรงธรรมในรัชกาลแห่งอธรรมิกราชทั้งหลายลมทั้งหลายจักพัดไม่สม่ำเสมอพัดแรงจัดทำให้วิมานในอากาศของเทวดาสั่นสะเทือนเมื่อวิมานเหล่านั้นถูกลมพัดสั่นสะเทือนฝูงเทวดาก็พากันโกรธแล้วจักไม่ให้ฝนตกถึงจะตก
ก็จะไม่ตกกระหน่ำทั่วแว่นแคว้นมิฉะนั้นจักไม่ตกให้เป็นอุปการะแก่การใดการหว่านในที่ทั้งปวงจักไม่ตกกระหน่ำทั่วถึงแม้นในชนบทแม้นในบ้านแม้นในตระพังแห่งหนึ่งแม้นในสระลูกหนึ่งเหมือนกันกับในแคว้นฉะนั้นเมื่อตกตอนเหนือของตระพังก็จักไม่ตกในตอนใต้เมื่อตกในตอนใต้จักไม่ตกในตอนเหนือข้าวกล้าในตอนหนึ่งจักเสียเพราะฝนชุกเมื่อฝนไม่ตกในส่วนหนึ่งข้าวกล้าจักเหี่ยวแห้งเมื่อฝนตกดีในส่วนหนึ่งข้าวกล้าจักสมบูรณ์ข้าวกล้าที่หว่านแล้วในขอบขันธสีมาของพระราชาองค์เดียวกันจักเป็น3สถานด้วยประการฉะนี้เหมือนข้าวสุกในหม้อเดียวมีผลเป็น3อย่างฉะนั้นภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุจะยังไม่มีแก่มหาบพิตรเชิญตรัสเล่าสุบินที่11ต่อไปเถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้เห็นคนทั้งหลายเอาแก่นจันทร์มีราคาตั้งแสนกษาบขายแลกเปลี่ยงเน่านี้เป็นสุบินข้อที่11ของหม่อมฉันอะไรเป็นผลแห่งสุบินนี้เล่าพระเจ้าข้ามหาบพิตรแม้นผลแห่งสุบินนี้ก็จักมีในอนาคตในเมื่อศาสนาของตถาคตเสื่อมโทรมนั่นแลด้วยว่าในการภายหน้าพวกภิกษุอรัชชีเห็นแก่ปัจจัยจักมีมากพวกเหล่านั้นจักพากันแสดงธรรมเทศนาที่ตถาคตกล่าวติเตียนความละโมบในปัจจัยไว้แก่ชนเหล่าอื่นเพราะเหตุแห่งปัจจัย4มีจีวรเป็นต้นจักไม่สามารถแสดงให้พ้นจากปัจจัยทั้งหลายแล้วตั้งอยู่ในฝ่ายธรรมนำสัตว์ให้พ้นจากทุกข์มุ่งตรงสู่พระนิพพานชนทั้งหลายก็จะฟังความสมบูรณ์แห่งบทและพยัญชนะและสำเนียงอันไพเราะอย่างเดียวเท่านั้นแล้วจักถวายเองและยังชนเหล่าอื่นให้ถวายซึ่งปัจจัยทั้งหลายมีจีวรเป็นต้นอันมีค่ามากภิกษุทั้งหลายอีกบางพวกจักพากันนั่งในที่ต่างๆมีท้องถนนสี่แยกและประตูวังเป็นต้นแล้วแสดงธรรมแลกรูปิยะมีเหรียญกระสาบครึ่งกระสาบเหรียญบาทเหรียญมาศกเป็นต้นโดยประการฉะนี้ก็เป็นเอาธรรมะที่ตถาคตแสดงไว้มีมูลค่าควรแก่พระนิพพานไปแสดงแลกปัจจัย4และรูปิยะมีเหรียญกระสาบและเหรียญครึ่งกระสาบเป็นต้นจักเป็นเหมือนฝูงคนเอาแก่นจันทร์มีราคาตั้งแสนไปขายแลกเปลี่ยงเน่าฉะนั้นภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุก็ยังไม่มีแก่มหาบพิตรเชิญตรัสเล่าสุบินที่12ต่อไปเถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้เห็นกะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้อะไรเป็นผลแห่งสุบินนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลแห่งสุบินนี้ก็จักมีในอนาคตการเมื่อโลกหมุนไปถึงจุดเสื่อมในรัชกาลของพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมด้วยว่าในครั้งนั้นพระราชาทั้งหลายจักไม่พระราชทานยศแก่กุลบุตรผู้สมบูรณ์ด้วยชาติจักพระราชทานแก่ผู้ไม่มีสกุลเท่านั้นพวกนั้นจักเป็นใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งจักยากจนถ้อยคำของพวกไม่มีสกุลดุจกะโหลกน้ำเต้าดูประหนึ่งอย่างลากลงแน่นในที่เฉพาะพระพักพระราชาก็ดีที่ประตูวังก็ดีที่ประชุมอำมาตย์ก็ดีที่โรงศาลก็ดีจักเป็นคำไม่โยกโครงมีหลักฐานแน่นหนาดีแม้ในสังฆสันนิบาตในวงเล็บที่ประชุมสงฆ์เล่าในกิจกรรมที่สงฆ์พึงทำและคณะพึงทำก็ดีทั้งในสถานที่ดำเนินอธิกรณ์เกี่ยวกับบาทจีวรและบริเวณเป็นต้นก็ดีถ้อยคำของคนชั่วทุศีลเท่านั้นจักเป็นคำนำสัตว์ออกจากทุกข์ได้มิใช่ถ้อยคำของภิกษุผู้ลัทธีเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จักเป็นเหมือนการเป็นที่จมลงแห่งกะโหลกน้ำเต้าแม้นด้วยประการทั้งปวงภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุก็ยังไม่มีแก่มหาบพิตรเชิญตรัสเล่าสุบินที่13เถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้เห็นศิลาแท่งทึบใหญ่ขนาดเรือนยอดลอยน้ำเหมือนดังเรืออะไรเป็นผลแห่งสุบินนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลแห่งสุบินแม้นี้ก็จักมีในการเช่นนั้นเหมือนกันด้วยว่าในครั้งนั้นพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลายจักพระราชทานยศแก่คนไม่มีสกุลพวกนั้นจักเป็นใหญ่พวกมีสกุลจักตกยากใครๆ
จักไม่ทำความเคารพในพวกมีสกุลนั้นจักกระทำความเคารพในพวกที่เป็นใหญ่ฝ่ายเดียวถ้อยคำของกุลบุตรฉลาดในการวินิจฉัยผู้หนักแน่นเช่นกับศิลาทึบจักไม่หยั่งลงดำรงมั่นในที่เฉพาะพระพักของพระราชาหรือที่ประชุมอมาตย์หรือในโรงศาลเมื่อพวกนั้นกำลังกล่าวพวกนอกนี้จักคอยเยาะเย้าว่าพวกนี้พูดทำไมแม้ในที่ประชุมภิกษุพวกภิกษุก็จักไม่เห็นเหล่าภิกษุมีศีลเป็นที่รักผู้ควรทำความเคารพว่าเป็นสำคัญในฐานะต่างๆดังกล่าวมาแล้วทั้งถ้อยคำของภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเหล่านั้นก็จักไม่หนักแน่นมั่นคงจักเป็นเหมือนเวลาเป็นที่เลื่อนลอยแห่งศิลาทั้งหลายฉะนั้นภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุก็ยังไม่มีแก่มหาบพิตรเชิญตรัสเล่าสุบินที่14เถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้เห็นฝูงเขียดตัวเล็กๆขนาดดอกมะสางวิ่งไล่กวดงูเห่าตัวใหญ่ๆกัดเนื้อขาดเหมือนตัดก้านบัวแล้วกลืนกินนี้เป็นสุบินข้อที่14อะไรเป็นผลแห่งสุบินนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลแห่งแม้นสุบินข้อนี้ก็จักมีในอนาคตในเมื่อโลกเสื่อมโทรมดุจกันด้วยว่าในครั้งนั้นพวกมนุษย์จะมีราคะจริตแรงกล้าชาติชั่วปล่อยตัวปล่อยใจตามอำนาจของกิเลสจักต้องเป็นไปในอำนาจแห่งภรรยาเด็กๆของตนผู้คนมีทาสและกรรมกรเป็นต้นก็ดีสัตว์พาหนะมีโคกระบือเป็นต้นก็ดีเงินทองก็ดีบรรดามีในเรือนทุกอย่างจักต้องอยู่ในครอบครองของพวกนางทั้งนั้นเมื่อพวกสามีถามถึงเงินทองโน้นๆว่าอยู่ที่ไหนหรือถามถึงจำนวนสิ่งของว่ามีที่ไหนก็ดีพวกนางจักพากันตอบว่ามันจะอยู่ที่ไหนๆก็ช่างเถิดกงการอะไรที่ท่านจะตรวจตราเล่าท่านเกิดอยากรู้สิ่งที่มีอยู่และไม่มีอยู่ในเรือนของเราละหรือแล้วจักด่าด้วยประการต่างๆทิ่มตำเอาด้วยหอกคือปากกดไว้ในอำนาจดังทาสและคนรับใช้ดำรงความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ของตนไว้สืบไปเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จักเป็นเหมือนเวลาที่ฝูงเขียดขนาดดอกมะสางพากันขยอบกินฝูงงูเห่าซึ่งมีพิษแล่นเร็วฉะนั้นภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุก็จักไม่มีแก่มหาบพิตรดอกเชิญตรัสบอกนิมิตที่15เถิดข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันได้เห็นฝูงพญาหงส์ทองที่ได้นามว่าทองเพราะมีขนสีทองพากันแวดล้อมกาผู้ประกอบด้วยอสัตธรรม10ประการเที่ยวหากินตามบ้านอะไรเป็นผลแห่งสุบินนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลแห่งสุบินนี้ก็จักมีในอนาคตในรัชกาลของพระราชาผู้ทุรพลนั่นแหละด้วยว่าในการภายหน้าพระราชาทั้งหลายจักไม่ฉลาดในศิลปะมีหัสดีศิลปะเป็นต้นไม่แกล้วกล้าในการยุทธเท้าเธอจักไม่พระราชทานความเป็นใหญ่ให้แก่พวกกุลบุตรที่มีชาติเสมอกันผู้รังเกียจความวิบัติแห่งราชสมบัติของพระองค์อยู่จักพระราชทานแก่พวกพนักงานเครื่องสงฆ์และพวกกลบกเป็นต้นซึ่งอยู่ใกล้บาทมูลของพระองค์พวกกุลบุตรผู้สมบูรณ์ด้วยชาติและโคตรเมื่อไม่ได้ที่พึ่งในราชสกุลก็ไม่สามารถเลี้ยงชีวิตอยู่ได้จักพากันปรนนิบัติบำรุงฝูงชนที่ไม่มีสกุลมีชาติและโคตรสามผู้ดำรงอิสริยยศจักเป็นเหมือนฝูงพญาหงส์ทองแวดล้อมเป็นบริวารกาฉะนั้นภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุก็ยังไม่มีแก่มหาบพิตรเชิญตรัสเล่าสุบินที่16ต่อไปเถิดมหาบพิตรข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในการก่อนๆเสือเหลืองพากันกัดกินฝูงแกะแต่หม่อมฉันได้เห็นฝูงแกะพากันไล่กวดฝูงเสือเหลืองกัดกินอยู่มุ่มมั่มทีนั้นเสืออื่นๆคือเสือดาวเสือโคร่งเห็นฝูงแกะอยู่ห่างๆก็สะดุ้งกลัวถึงความสยดสยองพากันวิ่งหนีหลบเข้าพุ่มไม้และป่ารกซุกซ่อนเพราะกลัวฝูงแกะหม่อมฉันได้เห็นอย่างนี้อะไรเป็นผลแห่งสุบินนี้พระเจ้าข้ามหาบพิตรผลแห่งสุบินแม้นนี้ก็จักมีในรัชกาลของพระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมในอนาคตเหมือนกันด้วยว่าในครั้งนั้นพ
วกไม่มีสกุลจักเป็นราชวัลลบเป็นใหญ่เป็นโตพวกคนมีสกุลจักอับเฉาตกยากราชวัลลบเหล่านั้นพากันยังพระราชาให้ทรงเชื่อถือถ้อยคำของตนมีกำลังในสถานที่ราชการมีโรงศาลเป็นต้นก็พากันรุกเอาที่ดินไร่นาเรือกสวนเป็นต้นอันตกทอดสืบมาของพวกมีสกุลทั้งหลายว่าที่เหล่านี้เป็นของพวกเราเมื่อพวกผู้มีสกุลเหล่านั้นโต้เถียงว่าไม่ใช่ของพวกท่านเป็นของพวกเราแล้วพากันมาฟ้องยังโรงศาลเป็นต้นพวกราชวัลลบก็พากันบอกให้เฆี่ยนตีด้วยหวายเป็นต้นจับคอใสออกไปพร้อมกับข่มขู่คุกคามว่าพ่อเจ้าไม่รู้ประมาณตนมาหาเรื่องกับพวกเราเดี๋ยวจักไปทูลพระราชาให้ลงพระราชอาญาต่างๆมีตัดตีนตัดมือเป็นต้นพวกมีสกุลเกรงกลัวพวกราชวัลลบต่างก็ยินยอมให้ที่ทางที่เป็นของตนว่าที่ทางเหล่านี้ถ้าเป็นของท่านก็เชิญครอบครองเถิดแล้วพากันกลับบ้านเรือนของตนนอนบาดผวาไปตามๆกันแม้นภิกษุผู้ชั่วช้าทั้งหลายเล่าก็จักพากันเบียดเบียนภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักตามชอบใจพวกภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเหล่านั้นไม่ได้ที่พำนักก็พากันเข้าป่าแอบแฝงอยู่ในที่รกๆข้อที่กุลบุตรผู้มีชาติสกุลทั้งหลายและภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักทั้งหลายถูกคนชาติชั่วและถูกภิกษุผู้ลามกทั้งหลายเข้าไปประทุษร้ายอย่างนี้จักเป็นเหมือนการที่พวกเสือดาวและเสือโคร่งทั้งหลายพากันหลบหนีเพราะกลัวฝูงแกะฉะนั้นภัยแม้นมีสุบินนี้เป็นเหตุก็ยังไม่มีแก่มหาบพิตรด้วยสุบินนี้ที่มหาบพิตรเห็นแล้วปารภอนาคตทั้งนั้นแต่พวกพราหมณ์มิได้ทำนายสุบินนั้นด้วยความจงรักภักดีในพระองค์โดยถูกต้องเท่าที่ถูกที่ควรทำนายไปเพราะอาศัยการเลี้ยงชีพเพราะเห็นแก่อามิสว่าพวกเราจะได้ทรัพย์กันมากๆครั้นทรงทำนายผลแห่งสุบินใหญ่ๆ16ข้ออย่างนี้แล้วตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตรไม่ใช่แต่บัดนี้เท่านั้นที่มหาบพิตรได้เห็นสุบินเหล่านี้แม้พระราชาทั้งหลายแต่ก่อนๆก็ได้ทรงเห็นแล้วเหมือนกันแม้พวกพราหมณ์ก็ถือเอาสุบินเหล่านี้นับเข้าในยอดยันพิธีอย่างนี้เหมือนกันภายหลังอาศัยคำแนะนำที่พวกเป็นบัณฑิตพากันกราบทูลจึงถามพระโพธิสัตว์แม้ท่านโบราณกบัณฑิตทั้งหลายเมื่อทำนายสุบินเหล่านี้แก่พระราชาเหล่านั้นก็พากันทำนายทำนองนี้แหละอันพระเจ้าประเสนที่โกศลทูลอาราธนาจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์กำเนิดในตระกูลอุทธิจพราหมณ์เจริญวัยแล้วบวชเป็นฤาษีให้อภิญญาสมาบัติเกิดแล้วได้ประลองยานอยู่ในหิมวันตประเทศในครั้งนั้นณพระนครพาราณสีพระเจ้าพรหมทัตทรงเห็นพระสุบินเหล่านี้โดยทำนองนี้เหมือนกันมีพระราชดำรัสถามพวกพราหมณ์ปารภจะบูชายันอย่างนี้เหมือนกันบรรดาพราหมณ์เหล่านั้นท่านปุโรหิตมีสิทธิ์เป็นบัณฑิตฉลาดกล่าวกับอาจารย์ว่าท่านอาจารย์ครับคัมภีร์พระเวททั้ง3ท่านอาจารย์ให้ผมเรียนจบแล้วในพระเวททั้ง3คัมภีร์นั้นข้อที่ว่าการฆ่าคนหนึ่งแล้วทำให้เกิดความสวัสดีแก่อีกคนหนึ่งไม่มีเลยมิใช่หรือขอรับท่านอาจารย์ตอบว่าพ่อคุณด้วยอุบายนี้ทรัพย์จำนวนมากจักเกิดแก่พวกเราส่วนเจ้าชรอยอยากจะรักษาพระราชทรัพย์กระมังมานพกล่าวว่าท่านอาจารย์ครับถ้าเช่นนั้นพวกท่านจงกระทำงานของพวกท่านไปเถิดกระผมจักกระทำอะไรในสำนักของพวกท่านได้แล้วเดินเรื่อยไปจนถึงพระราชอุทยานในวันนั้นเองแม้พระบรมโพธิสัตว์ก็รู้เหตุนั้นคิดว่าวันนี้เมื่อเราไปถึงถิ่นมนุษย์ความพ้นจากการจองจำจักมีแก่มหาชนดังนี้แล้วจึงเหาะมาทางอากาศลงที่อุทยานนั่งเหนือแผ่นศิลาอันเป็นมงคลประหนึ่งรูปที่หล่อด้วยทองฉะนั้นมานพเข้าไปหาพระโพธิสัตว์ไหว้แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งได้ทำการต้อนรับพระโพธิสัตว์แม้นพระโพธิสัตว์
ก็ได้ทำการปฏิสันถานอย่างไพเราะกับเขาแล้วถามว่าเป็นอย่างไรเล่าหนอพ่อมานพพระราชายังเสวยราชสมบัติโดยธรรมอยู่หรือมานพกราบเรียนว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญพระราชายังได้พระนามว่าธรรมมิกราชอยู่ดอกครับก็แต่ว่าพวกพราหมณ์กำลังชักจูงพระองค์ให้วิ่งไปผิดทางพระราชาทรงเห็นพระสุบิน16 ข้อตรัสบอกแก่พวกพราหมณ์พวกพราหมณ์กล่าวว่าพวกเราจักต้องบูชายันแล้วเตรียมการทันทีพระคุณเจ้าผู้เจริญขอรับการที่พระคุณเจ้าทำให้พระราชาทรงเข้าพระทัยว่าขึ้นชื่อว่าผลแห่งสุบินนี้เป็นอย่างนี้แล้วช่วยให้มหาชนพ้นจากภัยจะมิควรหรือขอรับพระโพธิสัตว์กล่าวว่าพ่อมานพเราเองก็ไม่รู้จักพระราชาพระราชาเล่าก็มิได้ทรงรู้จักเราถ้าพระองค์เสด็จมาถามณที่นี้เราพึงบอกแก่พระองค์ได้มานพกราบเรียนว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญกระผมจักนำพระองค์เสด็จมาขอพระคุณเจ้าได้โปรดนั่งรอการมาของกระผมสักครู่หนึ่งณขอรับขอให้พระโพธิสัตว์ปฏิญญาแล้วก็ไปสู่พระราชสำนักกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าดาบทผู้เที่ยวไปในอากาศได้องค์หนึ่งลงมาในอุทยานของพระองค์กล่าวว่าจักทำนายผลของพระสุบินที่พระองค์ทรงเห็นกำลังรอพระองค์อยู่พระราชาทรงสดับคำของมานพนั้นก็รีบเสด็จไปพระอุทยานด้วยบริวารเป็นอันมากทันทีทรงไหว้พระดาบทแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งมีพระดำรัสถามว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญได้ยินว่าพระคุณเจ้าทราบผลแห่งสุบินที่กระผมเห็นหรือพระโพธิสัตว์กล่าวว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรอาตมาภาพทราบพระราชาตรัสว่าถ้าเช่นนั้นนิมนต์พระคุณเจ้าทำนายเถิดพระโพธิสัตว์กล่าวว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรอาตมาภาพจะทำนายถวายเชิญมหาบพิตรตรัสเล่าพระสุบินตามที่ทรงเห็นให้อาตมาภาพฟังก่อนเถิดพระราชาตรัสว่าดีละพระคุณเจ้าผู้เจริญพรางตรัสว่าโคอุสุภราชหนึ่งต้นไม้ทั้งหลายหนึ่งแม่โคทั้งหลายหนึ่งโคทั้งหลายหนึ่งม้าหนึ่งทาทองหนึ่งนางสุนัขจิ้งจอกหนึ่งตุ่มน้ำหนึ่งโบกครณีหนึ่งข้าวไม่สุกหนึ่งจันแดงหนึ่งน้ำเต้าจมหนึ่งศิลาลอยหนึ่งเขียดขยอกงูหนึ่งหงส์ทองล้อมกาหนึ่งเสือดาวเสือโคร่งกลัวแพะจริงๆหนึ่งดังนี้แล้วตรัสบอกสุบินตามนัยยะที่พระเจ้าประเสนที่โกศลตรัสบอกนั่นเองแม้นพระโพธิสัตว์ก็ทำนายผลแห่งสุบินเหล่านั้นโดยพิสดารตามทำนองที่พระศาสดาทรงทำนายในบัดนี้แหละในที่สุดถวายพระพรดังนี้ด้วยตนเองว่าจะเป็นไปต่อเมื่อโลกถึงจุดเสื่อมยังไม่มีในยุคนี้อรรถาธิบายในคำนั้นมีดังนี้คือดูก่อนมหาบพิตรผลแห่งสุบินเหล่านั้นมีดังนี้คือการบูชายันที่กำลังดำเนินไปเพื่อปัดเป่าพระสุบินเหล่านั้นย่อมดำเนินไปผิดหลักเกณฑ์ท่านกล่าวอธิบายว่าย่อมเป็นไปอย่างผิดตรงกันข้ามความเสื่อมจากความจริงเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าผลแห่งสุบินเหล่านี้จักมีในการที่โลกถึงจุดเสื่อมคือในการที่ต่างถือเอาข้อที่มิใช่เหตุว่าเป็นเหตุในการที่ทิ้งเหตุเสียว่ามิใช่เหตุในการที่ถือเอาข้อที่ไม่จริงว่าเป็นจริงในการที่ละทิ้งข้อที่จริงเสียว่าไม่เป็นจริงในการที่พวกอลัชชีมีมากขึ้นและในการที่พวกลัทชีลดน้อยถอยลงยังไม่มีในยุคนี้หมายความว่าแต่ผลของพระสุบินเหล่านี้ยังไม่มีในบัดนี้คือในรัชกาลของมหาบพิตรหรือในศาสนาของตถาคตนี้ในยุคนี้คือในชั่วบุรุษปัจจุบันนี้เพราะเหตุนั้นการบูชายันที่กำลังดำเนินไปเพื่อปัดเป่าผลแห่งพระสุบินเหล่านี้จึงเป็นไปโดยคลาดเคลื่อนเลิกการบูชายันนั้นเสียเถิดภัยหรือความสะดุ้งอันมีพระสุบินนี้เป็นเหตุยังไม่มีแก่มหาบพิตรพระมหาบุรุษทำพระราชาให้เบาพระทัยปลดปล่อยมหาชนจากการจองจำแล้วกลับเหาะขึ้นอากาศถ
ถวายโอวาทแด่พระราชาชักจูงให้ดำรงมั่นในศีลห้าแล้วถวายพระพรว่าตั้งแต่บัดนี้ต่อไปมหาบพิตรอย่าได้ร่วมคิดกับพราหมณ์บูชายันที่มีชื่อว่าปสุคาตยันในวงเล็บยันฆ่าสัตว์อีกต่อไปครั้นแสดงธรรมแล้วกลับไปในที่อยู่ของตนทางอากาศนั่นแหลฝ่ายพระราชานั้นตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ทรงทำบุญมีให้ทานเป็นต้นแล้วเสด็จไปตามยถากรรมพระบรมศาสดาครั้นทรงนำพระเทศนานี้มาแล้วตรัสให้พระเจ้าประเสนที่โกศลเลิกบูชายันด้วยพระพุทธดำรัสว่าเพราะพระสุบินเป็นปัจจัยภัยยังไม่มีแก่มหาบพิตรดอกมหาบพิตรจงสั่งให้เลิกยันเสียเถิดพระราชทานชีวิตทานแก่มหาชนแล้วทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ในครั้งนี้มานพได้มาเป็นพระสารีบุตรส่วนพระดาบทได้มาเป็นเราตถาคตชนี้แลก็และครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วพระสังคีติกาจารย์ทั้งหลายยกบททั้งสามมีอสุภาเป็นอาทิขึ้นสู่อรรถกถากล่าวบททั้งห้ามีลาวูนิเป็นอาทิยกขึ้นสู่บาลีเอกนิบาตด้วยประการฉนี้จบอรรถกถามหาสุบินชาดกที่7